นนท์เดี๋ยวถ่ายรูปไปหลอกไอ้เจ้าแม็กหน่อยมันไหวเลยดิมนดูมันหน่อยนะพี่ล่าสุดอีตอนโทรมาแซวคุณเรื่องไอ้ใบรักใช้น้ำอ่ะใช่ผมนั่งอยู่ข้างหน้าพอดีเราขังดีแม่โอ้นี่บริษัทคงคาทำอะไรอยู่ถึงว่าผมตัวเขาตอนนี้จัดการกันนิ่งเดียวมีเวลามาติดๆกันหน่อยแก้มานี่เดี๋ยวขากลับผ่านตรงนี้ไหมครับไม่ผ่านอ๋อแล้วแต่นะอยากจะถ่ายไหมพี่ถ่ายเยอะอะอ๋อไม่เป็นไรครับเอาไหมต้นถ่ายไหมครับผมอ๋อ2 วันติดนะครับตามมาติดครับผู้การกิตติพงศ์ครับผู้การกองกิจของเรานี่เองครับโอ้ตามมาติดเลยครับเนี่ยนี่เหนื่อยหน่อยล้างเมื่อวานอ๋อ2 วันติดครับว้าว
ต่อเยอะถึงไม่เจอเขาปั่นที่เฉย แกหลอกเราเดี๋ยวพอเจอเขาแกก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ทางนี้ก็คือนอน ชัน 12%ยาว 700 เมตร 100 เมตร ใช้ได้อยู่ไอ้ที่รู้สึกที่สวนพึ่งที่ไปแข่งกันเป็นชัน 17%มากกว่านี้ประมาณ 5%ถ้าจำไม่ผิดนะ ทีนี้ปัญหาคือตรงนี้มันคือทางลงหรือเปล่า โอเค ไป ใส่ถ้าจองขา ครับ12% ขึ้นไปสุดไหม ก็ขึ้นไปสุด 700 เมตรใช่ไหมครับ ใช่ครับ สุดแล้วครับ อ๋อ เห็นชานนท์บอกว่าเคยมาแจกน้ำอยู่ มันก็ไม่มีอะไรเขาลงไปหมู่บ้านแล้ว อ๋อ ตรงนั้นคือทางไปดงมะไฟใช่ไหมครับ อ๋อ ครับ ส่วนพึ่ง17-18 ครับ ใช่ครับ ตายป่ะครับ ครับ โอ้ ใช่ครับเสียดายไม่ปล่อยลมอ่อน ได้แรงเลยเนี่ย มาเลยครับ โอ้ น่าหนุก ค
ครับอีกนิดเดียวก็ถึงเขาเย็นเที่ยงแล้วครับนะ ใช่ยาวก่อน อันนี้น้ำตกหินเพิงโอ้อันนี้โผล่ออกไปก็จะเป็นถึงบ้านนะมีบ้านอยู่หลังแล้วมีรั้วใหญ่ๆหน่อยครับตอนนั้นอีพิกครั้งแรกมาก็คืออยู่หน้าบ้านหลังนั้นแหละถึงจุดนั้นเขาถามว่าจะไปต่อไหมเขาให้เลือกเลยว่าไปต่อไหมถ้าไม่ได้กลับเขาบอกข้างบนน่ะคือของจริงไอเราก็เอาไงดีวะคนมาถึงก่อนหน้าผมไม่ไปแล้วมาหลังผมก็ไม่ไปแล้วทำไปทำมาเหลือผมคนสุดท้ายที่ขึ้นไปแล้วก็มาถึงเนี้ยคนสุดท้ายเช็คพอยต์ตรงนี้เขาตบ เข้าแถวตบมืออาย ทางมันไปที่นี่ ครับ มันเชื่อมถึงนี่วันนี้เดี๋ยวผมก็เราเลี้ยวซ้ายแล้วเข้าหมู่บ้าน อ๋อ แล้วเดี๋ยวไปเลาะไปทางคนดูกลับบ้าน อ๋อสวยครับนี่ถ้ามีน้ำนะ น้ำไหลนิดหน่อยนะ บ้านอยู่แถวนี้เหรอครับ บ้านอยู่แถวนี้เหรอครับ ไม่ค่อยได้มาหรือไม่ค่อยได้มา อ๋อ มาก็ต้องเนี่ยบ้านอยู่ไหนเนี่ย น้ำตกหินเพิง ไปไหนกัน คือตรงนั้นมันสูงมันต้องลงสุดน้ำนู่นเลยมันต้องเป็นรอบวางท่อหน่อยแต่จริงๆอ่ะมันก็ปากทางแล้วนะเราถึงเอาน้ำประปาซื้อดีกว่าต้องสูบน้ำเพราะน้ำกว่าจะเหลือจากลำตะคองที่ปล่อยที่กระตุกขึ้นมาเสร็จนี่โอ้โหเรียบร้อยครับผม ผู้การมาแล้ว นี่คือสันเขื่อนซับปะดูครับ ปิดเนาะ ห้ามขึ้นข้างบน เดี๋ยวเราจะปั่นลงแท็กข้างล่างไป เขาติดโควิดห้ามเข้า ปิดโควิดห้ามเข้า อันนี้เราพักกันห่าง2 เมตรนะครับ ตามมาตรฐาน แต่เวลาปั่นนี่ห่างกันหลายร้อยเมตรเลยครับ ตามไม่ทันกัน เขาจะเชื่อรัฐบาล เชื่อรัฐบาล เชื่อรัฐบาล ห่างกันเป็นโลเลย ห่างกันเป็นโลเอาว่าไงลูกมา นี่ ใคร หน้าตา เลือกเลย หน้า